สวัสดีครับนี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่314ของโตติงตอง Audio Event and Communication ครับในตอนที่314ผมก็จะมาตอบคำถามจากจำไม่ได้ต้องขออภัยจำไม่ได้จริงๆครับไม่แน่ใจว่ามาจากทาง YouTube หรือ Facebook นะแต่ว่าทั้ง2คำถามมีความเหมือนกันก็คือว่าอยากจะทราบถึงบทบาทของชิลในสายสัญญาณแล้วก็รวมไปจนถึงคุณสมบัติของสายและหัวปลั๊กที่มีราคาแพงมันต่างจากของราคาถูกอย่างไรบ้างตอนนี้ที่อยู่ในมือผมจะมีสายไมค์ก็สายไมค์แล้วก็สายไมค์แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าทั้ง3อย่างเนี่ยคือสายไมค์ผิดนะครับมันคือ audio signal cable ครับถ้าเกิดเราจะเรียกให้ถูกโดยที่ทั้ง3อย่างเนี่ยมันจะมี shielding ข้างในที่แตกต่างกันครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการปอกอันแรกให้ดูก่อนก็คือเส้นที่บางที่สุดตรงนี้ก่อนนะตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นแล้วครับว่าภายในก็คงจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรมากมายกับสายไมค์ที่เราชอบเรียกกันทั่วไปหรอกครับข้างในก็จะมีอยู่ตัวนำ3อย่างก็คือตัวนำที่เป็น2สีก็คือมีส้มขาวแล้วก็มีกราวถูกไหมครับทางนั้นผมถึงเรียกตรงนี้ว่ากราวรู้ไหมทำไมเราถึงไม่เรียกว่าชิลเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้หุ้มไอ้ตัวนำ2ตัวข้างในครับเดี๋ยวผมจะปอกให้ลึกกว่าเดิมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเราจะเห็นแล้วว่าจุดที่เป็นชิลจริงๆของสายสัญญาณหรือ audio signal cable เส้นนี้คือฟอยล์สีฟ้าๆเนี่ยครับที่ผมหมุนให้คุณดูเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่เขาเรียกว่าชิลแบบฟอยล์ครับหน้าที่ของชิลก็เป็นที่รู้กันก็คือว่ามันจะหุ้มตัวนำข้างในไว้เพื่อที่จะกันไม่ให้เกิดการรบกวนจากสิ่งภายนอกเช่นเสียงจีที่เกิดขึ้นจากการนำสายเส้นนี้ไปอยู่ใกล้ๆกับสายดิมเมอร์หรืออาจจะอยู่ใกล้กับตัวดิมเมอร์เองซึ่งใช้สำหรับหลอดไส้หรือว่าอาจจะเกิดจากการนำไปพาดไว้กับสายเมนไฟฟ้าหรืออาจจะอยู่ใกล้กับแหล่งกำเนิดพวกคลื่น EMI ต่างๆเช่นเสาส่งสัญญาณวิทยุหรือว่าหม้อแปลงไฟฟ้าอะไรประมาณนี้แต่ทีนี้เนื่องจากว่าชิลเนี่ยมันเป็นแค่แผ่นฟอยล์ถูกไหมครับมันไม่ได้มีอะไรที่แบบมีความหนาหรือคงทนเลยแล้วก็ตัวฉนวนไฟฟ้าเนี่ยฉนวนของสายเนี่ยก็บางด้วยเราจึงไม่ค่อยเห็นสายลักษณะนี้เนี่ยเป็นสายไมค์เดินบนเวทีเท่าไหร่หรอกครับมันจะเป็นสายที่เอาไว้ใช้สลับการเดินสัญญาณที่ไม่ได้ถูกกดทับแล้วก็เดินในระยะทางสั้นๆเช่นสายสัญญาณที่เดินในแร็กนั่นเองใช่ปะล่ะและทีนี้เราก็จะมาสู่สายสัญญาณแบบที่2กันครับสายสัญญาณแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นสายสัญญาณที่ดูเหมือนกับสายไมค์มากขึ้นแต่ความจริงแล้วเส้นนี้ก็ยังไม่ใช่สายไมโครโฟนที่เราใช้สลับการเดินบนเวทีให้นักร้องเหยียบเล่นอยู่ดีครับเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกข้างในออกมาให้ดูครับเราจะเห็นแล้วว่ากราวไม่ใช่ชิลครับเห็นไหมกราวไอ้เส้นเปื่อยๆเนี่ยไม่ใช่ชิลครับทำไมมันถึงไม่ใช่ชิลล่ะนั่นเป็นเพราะว่ามันมีชิลแบบฟอร์อยู่ข้างในครับเราจะเห็นเลยว่าสายสัญญาณเสียงในลักษณะนี้เนี่ยนอกจากฉนวนที่มันหนาขึ้นแล้วมันยังมีพวกเชือกที่มันอยู่ข้างในครับไอเชือกห้อยๆตรงนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการรับแรงในการกดทับหรือว่าบิดงอนั่นเองทีนี้ไอสายสัญญาณแบบนี้เนี่ยผู้ผลิตเองเขาก็ไม่ได้แนะนำหรอกครับว่าเหมาะสำหรับการเอาไว้เดินบนเวทีให้คนเหยียบเล่นแล้วก็ทนแรงกดทับได้สายสัญญาณลักษณะนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการเป็นแพทชิ่งเคเบิลครับก็คือเป็นสายที่ใช้สำหรับการแพทสัญญาณอย่างเดียวไม่ควรที่จะขยับไปขยับมาหรือโดนเหยียบเท่าไหร่นักอย่างตอนนี้ครับจาก receiver ไมลอยของผมที่ปล่อยสัญญาณเข้ากับกล้องวิดีโอเนี่ยก็ใช้สายสัญญาณแบบนี้อยู่เช่นกันแล้วเราจะมาดูกันว่าทำไมมันถึง ไม่ควรเป็นอย่างนั้นโดยที่ผมจะพยายามเอาตีนไปเหยียบแล้วก็ขยี้คุณจะได้ยินเสียงดังแป๊ะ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 อยู่เรื่อยๆนะครับได้ยินปะนั่นแหละครับก็คือที่มาว่าทำไมสายแพทชิ่งถึงไม่เหมาะกับการนำไปใช้บนเวทีให้คนเหยียบเล่นนั่นเองเพราะว่ากราวกับชิลมันก็ยังแยกส่วนออกจากกันครับตอนนี้ผมขยี้ตัวสายไมค์ที่มันต่อกับไวเลสไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยแล้วมันดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะนั่นเกิดจากอะไรเกิดจากไอ้ฟอยล์ที่เป็นชิลเนี่ยครับมันขยับครับแล้วมันขย่อนไปขย่อนมาบิดไปบิดมาและที่สำคัญเลยก็คือว่ามันมีผลต่อค่าคาปาซิทีฟที่อยู่ในสายสัญญาณด้วยนั่นเองก็เลยส่งผลให้มีเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะอย่างที่เราได้ยินกันนั่นเองครับดังนั้นไอ้สายนำสัญญาณอันนี้ครับที่เปิดเข้ามาข้างในแล้วเห็นว่ามันเป็นชิลฟอยล์ผมก็จะใช้สลับการแพทสัญญาณโดยที่ไม่ได้อยู่บนพื้นหรือไม่ได้ต้องทนต่อการกดทับแล้วก็ขยับย่นย่อหรือขยายทำให้ตึงทำให้หย่อนเท่าไหร่นักระหว่างงานนั่นก็คือผมชอบเอาไว้ใช้สลับการแพทพวก receiver wireless microphone in ear monitor เพราะว่ามันก็อยู่ของมันนิ่งๆสายมีความทนทานมากกว่าไอ้สายเส้นแรกที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้อย่างเงี้ยคุณเอาไปใช้แล้วก็สมบุกสมบันหน่อยแป๊บเดียวมันก็ขาดในแล้วครับไอ้เนี่ยข้างในมันจะมีเชือกอย่างที่บอกเป็นเชือกถักแล้วก็มีฉนวน PVC ที่หนาขึ้นจึงสามารถนำออกมาใช้นอกแร็กได้เป็นอย่างดีนั่นเองแต่เชื่อหรือไม่ว่าปริมาณทองแดงในตัวนำของสายเส้นเนี้ยกับสายเส้นเนี้ยแทบจะเท่ากันเลยนะต่างกันแค่ความหนาของฉนวนแล้วก็ความแข็งแรงที่มันถูกออกแบบมาเท่านั้นเองแล้วก็แบบสุดท้ายที่เราใช้กันมาอย่างนมนานกาเลสิใช่นมนานกาเลแล้วก็หนามากหนาอย่างควายเลยสายแม่งใหญ่ชิบหายใบป่วงหมดเห็นปะใหญ่นะมันก็คือสายที่เราใช้สำหรับทนแรงกดทับดีๆนี่เองครับทนแรงกดทับสามารถทนแรงบิดได้เดินเหยียบได้โดยที่ไม่ได้ดังป๊อปแปะเหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะปอกออกมาให้นายดูกันโอ้แม่งปอกยากชิบหายทีนี้เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าภายในเราจะเห็นแล้วว่าชิลเป็นส่วนหนึ่งของกราวด้วยเห็นปะชิลเป็นส่วนหนึ่งของกราวด้วยชัดเจนแล้วเพราะอะไรเพราะตอนนี้ไม่มีฟอยล์อยู่ข้างในแล้วครับถ้าเกิดว่าผมจะขย้อนตัวนำออกมาก็จะสามารถขย้อนออกมาเห็นข้างในได้อย่างชัดเจนนี่ไงดังนั้นสายสัญญาณเสียงลักษณะนี้คุณจะเป็นที่จะต้องค่อยๆบรรจงเขี่ยชิลที่มันถักกันอย่างแน่นหนาออกมาทีเลยขย้อนแล้วก็เอามาพันรวบกันเป็นกราวแล้วก็บัดกรีเข้าไปในขาหนึ่งของหัว XLR หรือขากราวของหัว TRS นั่นเองครับสายลักษณะนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่บนพื้นปุ๊บมีคนไปเหยียบมันจะไม่ป๊อปแปะแล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ฟอยล์ซึ่งมันไวต่อการขยับในลักษณะนั้นแล้วก็มีความทนทานมากพอที่จะแบบเหยียบแล้วไม่พังด้วยนั่นเองผมเชื่อว่าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคำตอบที่โอเคสำหรับทุกท่านแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงชนิดของชิลในสายสัญญาณเสียงแต่ทีนี้ผมยังไม่ได้ตอบคำถามหนึ่งครับคำถามนี้ก็คือแล้วไอ้สายสัญญาณที่มีราคาแพงมันต่างจากสายสัญญาณที่มีราคาถูกอย่างไรหัวปลั๊กด้วยโอเคผมจะไม่ได้โชว์ของราคาถูกให้ดูแต่ผมจะโชว์ของที่เป็นราคาแพงให้ดูเราจะกลับมาที่สายไวริงเส้นเดิมสายแพทชิ่งเส้นเดิมผมจะให้คุณดูรอยบัดกรีครับผมสาบานว่าสายเส้นนี้ผมไม่ได้เอาสายที่บัตรกรีใหม่ๆและจงใจบัตรกรีให้สวยมาให้พวกคุณดูสายเส้นนี้เป็นสายที่ผมใช้มาตั้งแต่เปิด TTA Sound and Consultant เมื่อปี 2553 นั่นหมายความว่าสายเส้นนี้อายุอย่างน้อยๆก็น่าจะ9ปีเข้าไปแล้วเพราะว่าผมเปิด TTA Sound ตอนปลายเดือนมีนาคมสายเส้นนี้อยู่มาก่อนปลายเดือนมีนาคม53อีกคุณจะเห็นเลยว่าลายบัตรกรีค่อนข้างชัดเจนครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าฝีมือในการบัตรกรีของผมในเมื่อประมาณ9ปีที่แล้วมันยังจะห่วยกว่าที่มันเป็นในปัจจุบันแต่มันยังสามารถอยู่ได้มาจนถึงตอนนี้โดยที่ไม่มีการช็อตหรือขาดในแล้วต้องบัตรกรีใหม่เลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้าเกิดเราพูดถึงหัวปลั๊กที่มีคุณภาพดีก็คือสามารถอมตะกั่วได้ง่ายก็คือเอาตะกั่วจี้ปุ๊บติดเลยอย่างที่1อย่างที่2คือถึงแม้ว่าใช้งานไปสักพักหลายปีแล้วคุณจะเห็นเลยครับว่าขั้วยังเงาอยู่เลยครับวัสดุที่ใช้ทำขั้วการนำไฟฟ้าดีกว่าของก๊อปดีกว่าของถูกอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งแพงตัวนำก็ยิ่งคุณภาพดีและอย่างสุดท้ายเลยครับก็คือเวลาที่คุณบัตรกรีเข้าไปเนี่ยคนที่บัตรกรีหัว XLR เป็นประจำจะเข้าใจว่าไอ้ห่าของราคาถูกเนี่ยยิ่งหัวตัวผู้เนี่ยไม่กล้าเอาหัวแรงมาจี้นานถ้าจี้นานปุ๊บเดี๋ยวไอ้ขั้ว3ขาตรงเนี้ยมันจะเบี้ยวแล้วเดี๋ยวเบี้ยวปุ๊บมันเสียบไม่ลงหัวของแพงแทบจะไม่เป็นเลยครับถ้าคุณใช้หัวแรงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า250องศาเซลเซียสคุณจะไม่เจอการงอจากการละลายออกจากตัวบอดี้พลาสติกของมันเลยครับส่วนสายสัญญาณครับถ้าเกิดคุณกลับมาดูดีๆครับคุณจะเห็นเลยว่าตัวสายสัญญาณเองเนี่ยมีทองแดงเยอะประมาณหนึ่งเลยนะและที่เจ๋งคืออะไรรู้ป่ะคุณจะเห็นเลยว่าฉนวนของตัวนำข้างในเนี่ยไอ้สีฟ้ากับสีขาวเนี่ยไม่มีการละลายเลยครับตอนที่ผมบัดกรีลงไปใช่ป่ะไม่มีการละลายเลยแม้แต่นิดเดียวตอนที่ผมบัดกรีลงไปนี่คือสายสัญญาณคุณภาพดีครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายสัญญาณคุณภาพห่วยคุณเผลอแตะพลาดนิดนึงปุ๊บโหแม่งละลายแล้วก็ฉีกเถือกลงมาจนถึงปลายทางคุณก็ต้องมานั่งตัดแล้วก็เข้าหัวใหม่ผมหวังว่าวิดีโอบล็อกตอนนี้จะสามารถตอบคำถามที่2ท่านนี้สงสัยได้เป็นอย่างดีและเราก็จะเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ